ไปทางนี้ลูกไปทางนี้ไปหาพ่อดิไม่เคยกินเลยจับไปเอาจับยายก็ได้อย่าตกน้ำนะค่อยนะลูกค่อยๆนะข้ามทางนี้ทางนู้นเดินสลับมาเลยยายไปทำมันเปียกเลยปีเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยตอนนี้เรามาอยู่ไหนฮะโอ้ทะเลบัวแดงครับทะเลบัวแดงหนูเคยมาไหมครับเคยชอบเลยแล้วเราจะไปดินทรายเข้าทางหมดแล้วปะต้องทำยังไงก่อนถึงจะได้ไปนั่งเรือต้องไปซื้อตั๋วก่อนใช่ไหมซื้อตั๋วครับแล้วก็ไปเลือกเรือเนาะตั๋วราคาเท่าไหร่จำได้ไหมจำไม่ได้ครับ500 บาทนั่งได้ประมาณกี่คนครับประมาณ8 คนเรามี1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7เรามี7 คนครับ7 คนใช่ไหมเรานั่งลำเดียวได้ไหมได้กันได้โอเคเราไปดูเรือไหมว่าเรือแบบไหนพาไปดูหน่อยปะในเรือแบบไหนเขาดูให้ไหนไปเอากล้องพาไปดูเรือหน่อยไหนเรือแบบไหนเรือให้เราไหนเรือ500ดูดิอ๋อนี่เรือใช่ไหมพาไปดูหน่อยครับดูหน่อยผมบอกอันนี้นะครับเรือโอเคนี่ครับเรือที่เราจะนั่งแต่ต้องซื้อตัวก่อนใช่ไหมใช่ครับโอเคพาไปดูหน่อยไปเดินไปชี้ให้ดูด้วยพาเที่ยวด้วยเดินพาเที่ยวหน่อยเดี๋ยวค่อยขึ้นไปหาคุณตาโอ้ยสวยจังเลยเขาแต่งสวยจังเลยปกป้องเดินลงตรงนี้ขึ้นตรงนู้นได้ปะไปลงมาเร็วขึ้นนู้นเดินไปคันอยากซื้อป้ายด้วยพ่อบอกป้องอยากซื้อป้ายด้วยครับใช่นี่ใช่ไหมเรือที่เรานั่งถ้าซื้อป้ายได้ไหมครับซื้อคูปองไงแล้วปีนี้เราอยู่ไหนครับพี่เรือบัวแดงอ๋อนี่คือเรือทะเลบัวแดงใช่ไหมลำละ500นั่งได้ประมาณกี่คนนะลูก8 คนใช่ปะพาไปดูตรงที่เขาแต่งได้ไหมไปเดินดูไปดูบรรยากาศหน่อยไปต้องปีเดินเลยไปเดินมาเลยครับลงเขาตับโอเคมาเลยไปเดินมาอู้นู่นเลยที่ถ่ายครับไปทำไมมี2 ใบพัดผมพ่อมากี่ครั้งแล้วนี่พ่อมา3 ครั้งแล้วนี่พ่อมา3 ครั้งแล้วนี่ใช่ the third time มาเลยโอ้ไปดูไปขึ้นสะพานดูสะพานได้ไหมนู่นโอ้ยบัวแดงไม่มีเลยหรือว่าแถวนี้ไม่มีนะไปขึ้นสะพานสีลุงไหมขึ้นสะพานสีลุงไปขึ้นได้ไหมลูกขึ้นได้ไหมไม่ไกลหรอกนิดเดียวเองไปขึ้นไปตาพีไปขึ้นไปต้องพีขึ้นชุบโอเคไปขึ้นไปลูกพีขึ้นไปว้าวสะพานสีลุงขึ้นไปเลยลูกพีขึ้นไปเลยพี่หันหน้ามาหน่อยบ๊ายบายหน่อยลูกพี่หันหน้าหาพ่อหน่อยพี่หันหน้ามาหน่อยดิหันหน้าบ๊ายบายพ่อหน่อยโอ้ยอากาศดีไหมเนี่ยพี่บอกเดี๋ยวเพิ่งอากาศดีไหมปีไปเดี๋ยวฮัลโหลหน่อยโอเคready แล้วคุณก็ต้องทำมือ ready ทำมือแบบนี้ ready steady go ไปเลยนะไม่ต้องกลับมานะวิ่งไปหาคุณตาเลยรอน้องหน่อยปกรถมอเตอร์ไซค์เยอะแป๊บนึงปกขึ้นไปมีร้านค้าด้วยใช่ไหมเนี่ยมีร้านค้าด้วยไปหาคุณตาเร็วๆไปมีร้านค้าร้านกาแฟด้วยที่นั่งรอเรือมีที่นั่งรอเรือ
นั่งรอเรือที่นั่งรอ นี่ก็เป็นจุดอะไรจุดขายตั๋ว นี่จุดขายตั๋ว วิสาหกิจชุมชน นี่จุดขายตั๋ว ที่ขายตั๋วนะครับ ตัวที่นั่งรอวันนี้อากาศดีมากนะยายไปไหนอ่ะ ยายสองยายผมเดินรออาร์ตพูดยังประมาณขอเขาว่า ปกลงเรือแล้วใช่ไหมปกอยู่ไหนเนี่ยเห็นปกเลยยืนหน่อย โปกโซตัวหน่อย มันจะปลุกเอา ที่โปกโซตัวหน่อยยังไม่ได้แต่งตัวเลย เรือนี่แหละมันคานี่แหละ ก็เอาทิ้ง นี่ไง ผ้าตัวเนาะนี่นี่ย่ายกับใส่ตัวนี้เขาอยู่ใส่ละใส่ตัวเนาะใส่ใส่จัง ไปแล้ว ใส่หมดใส่มันรู้แต่ว่าเอามาใส่กับมัน โอ้โอ้น้ำเปล่าเอ๊ะ ปิดเฮ้ยหมดวง ข้างในมีกล้องอยู่เลยเมื่อกี้นะเป็นยังไงบ้าง ชอบไหมลูกพี่ชอบไหมพี่ชอบไหม โอเคไหมครับ ชอบลูกวีดมีเปล่าเนี่ย ทำไมมีแต่ของมันฟรีอ่ะ โ
เรียกนกหน่อย เดี๋ยวจอดให้ดูทะเลหมูแดง ชอบไหมชอบไหมเด็ก เยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้สายแล้วนะครับ พ่อ เกือบเที่ยงแล้ว มัน เกือบเที่ยงแล้วครับผมว่าไง เอานั่งตรงนี้นั่งต ก็ รงนี้ พูดเสร็จลูก อยากให้พ่อนั่งนี้ก็นั่งปักรถเลยก็ถ่าย มาเดี๋ยว เราจะใส่ให้อยู่ มาจะถ่าย ดีวันซื้อ พ่อไม่อยากให้ไม่มีล่ะ เขาแรงออกไปนี่ก็ไปคือจังหวะเขาเจ้าไปอะไรเห็นว่าเขาเจ้าพ่วงไปมองรถอะไรก็ เรือจอดเพื่อที่จะมาไหว้พระนะเป็นเกาะกลางน้ำนะครับเกาะกลางน้ำจะมีพระพุทธรูปพันอยู่ ใช่ใช่ เคยมาแล้ว ทะเลบัวแดง ตรงนี้เคยมาไหม ลูกก้องเคยมาอยู่ตอนตีระฆังไงจำไม่ได้เหรอ จำได้ ตอนที่สมัยอุ้มหนูตีไง ตอนหนูเป็นเด็กอะ จำไม่ได้ ที่โขกกันมาอยู่ บอลหนีตะก่อนเนาะซ่อมยุทธพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ ต้องฝากทางข้างหน้าว่าแกงต้องฝากว่า พ่อฝากไว้หน่อยพ่อฝากไว้หน่อยพ่อฝากไว้หน่อย ถึงแล้ว มาเก่งแล้ว เก็บของขึ้น พ่อฝากเต้ย ใครจะอยู่กับตา ดีไหม ใครอยู่กับหน่อยแล้ว ปีสนุกไหม ตาบอกว่าตาจะพาที่เขาทุกวัน โอเค